ดีมากไม่ใช่หมามึงนะน่ารักมึงทำแบบนี้ทำไมวะได้กลัวพี่คิวจะหายไปอีกอะเวลาที่เราชอบใครสักคนอะมันก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลมากมายขนาดนั้นนะความน่าดูของเรื่องนี้เหรอครับนิวว่ามันเป็นบรรยากาศเพื่อนล้วนๆเลยรวมถึงเราจะเห็นมุมมองความรักที่มีหลายคู่ก็จะมีแพทเทิร์นของตัวเองที่แบบว่าไม่เหมือนกันเลยซึ่งนอกจากผมกับวินนี่เนี่ยที่รับบทเป็นพีมกับคิวก็จะมีเชนปันแล้วก็แทนครับผมซึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนออริจินัลเลยตั้งแต่มัธยมแล้วก็ขึ้นมามหาลัยด้วยกันไอ้แทนโอ้ยก็มึงเป็นเพื่อนกูทั้งคู่อ่ะจะให้กูเลือกใครล่ะมึงต้องช่วยกูจีบเพ่มึงอ่ะครับผมรับบทเป็นแทนครับวิศวกรรมปี2ครับคาแรคเตอร์นี้มันค่อนข้างที่จะใช้พลังแล้วก็ energy เยอะเพราะว่าตัวละครนี้มันจะมีความแบบtalent ตลอดเวลาแล้วก็ energy ไม่เคยดรอปเลยอยู่กับเพื่อนก็จะอันเลือดตลอดมันก็เลยเหนื่อย แทนเนี่ยจะเป็นสายฮาคอย build energy แบบเอ้ยพวกเรามาทำอันนี้กันแล้วก็แบบทำเรื่องฮาๆในกลุ่มถ้าเพื่อนไม่ห้ามไว้นะหัวหลุดแล้วแทนเป็นจุดที่ทำให้ทั้งหมดในเรื่องมาเจอกันดีกว่าครับเพราะว่าแทนเป็นเพื่อนทั้งกับฝั่งของภูมิและฝั่งของพีมแทนเนี่ยมันจะมีความแบบกวนมากเป็นเหมือนแบบว่าสีสันของเรื่องสุดๆเลยเพราะว่าอย่างเช่นแบบตัวละครมันมีความตึงเครียดอยู่เนี่ยแทนก็จะเป็นเหมือนสีสันที่คอยมาสร้างความแบบเฮฮาสนุกแทนคืออู๋อะแทนอู๋เข้าไปในตัวละครนี้ฮะเพราะว่า energy คือเยอะมากๆมีมุกเยอะมีแบบท่าทางอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบน่ารักดีครับขอจีบได้ปะในเรื่องคือแทนชอบข้าวฟ่างตั้งแต่แรกตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับแล้วก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ภูมิจะไปเจอกับพีมคือภูมิต้องช่วยแทนจีบข้าวฟ่างตั้งแต่ต้นฟ้างต้องช่วยภูมิแก้แค้นนะเฮ้ยใครนะที่มันกล้าเตะน้องฟ้างเนี่ยไปข้าวกันเถอะที่รักเมื่อกี้ที่รักเรียกเขาว่าอะไรนะในเรื่องนี้รับบทเป็นข้าวฟ่างครับสถาปัตย์ปี2ฮะจริงๆแล้วข้าวฟ่างเป็นคนที่นิ่งๆครับเพราะว่าด้วยความแบบเราเป็นพี่ใหญ่ด้วยถ้าในพาร์ทของกลุ่มเพื่อนๆในแก๊งนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีความเป็นพี่โตสุดมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่จริงๆแล้วเราเรียนอยู่ในระดับชั้นปีเดียวกันนะครับข้าวฟ่างที่รับบทโดยพี่บุ๋มก็จะเป็นพี่ชายของผมเนาะแล้วพ่อมันแบบว่าเขาเข้าซีนด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักความงุ้งยิงเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอย่างข้าวฟ่างในเรื่องก็จะเป็นคาแรคเตอร์แบบว่าค่อนข้างแบบมีความอ่อนโยนมีความนิ่งๆมีความใสๆแต่แทนเนี่ยก็จะมีความแบบเจ้าเล่ห์แสบแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเวลาจีบก็คือแบบลุกเต็มที่เลยใช่คือแบบคู่นี้มันจะมีมิติความหวานเป็นพิเศษให้คนอื่นเขาได้ดูกันครับผมสั้นเลยเราสบายมากอันนี้เขามีตะกล้องส่วนตัวเรามีคนพาลงบันไดส่วนตัวไม่ว่าฟ้างจะบอกให้ภูมิทำอะไรแทนมันจะวิ่งไปทำแทนตลอดเวลาพร้อมที่แบบพอได้ยินเสียงเขาฟ้างเสียงรู้ว่าเป็นฟ้างปุ๊บหูจะผึ่งทันทีพอเป็นเรื่องของฟ้างก็จะรีบแบบไม่ต้องมึงอยู่นิ่งเดี๋ยวกูทำเองกูไปหาเองจะเป็นคนแบบเสนอตัวเองตลอดเวลาไอตัวละครแทนเนี่ยเหมือนมันเป็นคนที่ไม่เข้าเรียนนะเพราะว่ามันจะไปอยู่ในทุกที่ทุกเหตุการณ์ตัวละครมันจะไปโผล่ทุกซีนตลอดเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ยังงงอยู่สงสัยอยู่ว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้มันเข้าเรียนบ้างเปล่าวะ นี่ใส่เข้าฟ่างจากที่ตัวแทนดูนะน่าจะเป็นคนปากแข็งแล้วก็เป็นคนแบบว่านิ่งๆลูกคุณหนูหน่อยๆแล้วก็เป็นแบบมีความเล่นตัวไอ้เล่นตัวนี้ที่หนึ่งเลยแต่ว่าเจอลูกอ้อนของแทนไปก็จบแล้วข้าวฟ่างแพ้ทางจริงๆในนิยายมันจะเป็นเรื่องราวที่เขาคบกันมาอยู่แล้วแต่ว่าในซีรีส์เรามีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ตัวละครมี drive ในการเล่าแล้วก็มีพาร์ทที่สนุกมากขึ้นก็เลยปรับให้ค่อยๆจีบแล้วก็ค่อยคบกันถ้าผมคู่พี่อู๋พี่บูมนะครับใช้คำว่าผมสามารถขมวดแล้วออกมาคำเดียวได้เลยคือคำว่าหวานฉ่ำต้องให้เขาจริงๆมดนี่นะน่าจะต้องมาทั้งกองทัพอะเอางี้ดีกว่าแกเคยแบบมีแฟนอยู่แล้วก็จีบแฟนอยู่เรื่อยๆปะมันเป็นอย่างนั้นเลยใช่นี่คือนิยามของความสัมพันธ์ของเรา2คนในเรื่องนี้ทุกครั้งที่มีซีนเข้าซีนด้วยกันเยอะๆเหมือนทั้งหมดนั้นมีอยู่แค่2คนใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้านับตั้งแต่เรื่องแรกเหรอ
อองชองเต้ อองชองเต้ ไวเวอร์ซ่า ไวเวอร์ซ่า มินเนอร์มิวเซียมวาลาซอเลนแล้วก็ VR แล้วก็เรื่องนี้ ที่ เรื่องที่ ห้า 5แล้วครับ เหมือนเราเจอกันจนชินแล้วอ่ะ มัน จริง คือแบบความสบายใจไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่ ในงานที่เจอกันไม่ว่าจะทำงานหรือว่าข้างนอกอย่างนี้เราก็แบบรู้สึกว่าดีนะที่ได้มาเจอ ใช่ เดี๋ยวนะจัดอันนี้ให้2แถว ก็คือเป็นอย่างนี้แนวตรง ไม่ เป็นรถอะ2แถว ไม่ฮาเลยอะ กินอะไรยังเนี่ยโอ้กินละแต่ปันน่ะยังเลยงอแงตลอดทั้งทางเนี่ยถ้าวันหลังกลับไม่ไหวอ่ะโทรมานะโทรทำไมอ่ะบอกให้โทรก็โทรเข้าใจไหม เช่นกับปานเนี่ยจะเป็น2คนที่เหมือนจะรู้ใจตัวเองช้าสุด แล้วก็เป็นความแบบแอบคุยกันแอบกุ๊กกิ๊กกันอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนไม่รู้ก็จะเป็นฟีลแบบแอบน่ารักครับ เชนเนี่ยจะเป็นสายแบบสายซีเรียสจะเป็นคนคอยตบทุกคนในกลุ่มให้แบบอยู่ในกรอบให้อยู่ในทางแบบเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องไปทำอย่างนี้แล้วเอ้ยเราต้องมีไปที่นี่10 โมงนะต้องออกกันได้แล้วเอ้ยพวกมึงอย่าอย่างนี้ส่วนปันเนี่ยจะเป็นตัวมึน จะเป็นตัวที่ตามคนอื่นไม่ทันแล้วก็แบบฮะอะไรนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะเอ้ยพวกมึงรอกูด้วยเอ๊ะอันนี้เรามาทำอะไรกันนะรับบทเป็นเชนครับผมเรียนอยู่ทันตะปี 2 ครับ เชนจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเรียบร้อยเพราะว่าด้วยความที่เรียนหมอครับผมก็จะมีความเนี้ยบนิ่งแล้วก็สุขุมแต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นคนที่แบบว่าเฮฮาคุยเล่นครับผมมีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำแล้วก็นิ่งๆตั้งใจเรียน ผมจะเป็นคนที่แบบว่าเฮฮาห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพออยู่ในซีนต้องเป็นคนแบบครับอะไรอย่างเงี้ยครับใช้คำพูดสุภาพมากครับก็ต้องปรับคาแรคเตอร์เยอะนิดนึงครับผม แล้วเป็นมาร์กในเวอร์ชั่นแบบเรียบร้อยครับ เขาจะมีชุดกลุ่มคำของเขาที่มันจะไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยครับ พอเขาพูดอย่างเงี้ย แล้วหน้าน้องจะอยู่อย่างเงี้ยเหมือนพยายามส่งบอกว่าแบบพี่คำเนี้ยมันไม่ใช่ออกจากปากผมอะเหมือนแบบต้องเก๊กขึมความเป็นหมอ โอ๊ยอะไรของมึงไอ้เชนไม่เอาอะไรไม่เอาไอ้แทนเปิดประตู ปูนก็รับบทเป็นปันนะครับอยู่คณะรัฐศาสตร์ครับปี 2 ปันก็จะเป็นคนแบบว่าบางทีอ่องๆอะครับแล้วก็ตามเพื่อนไม่ค่อยทันเท่าไหร่เขาจะเล่นพูดอะไรกันบางทีเขาพูดอะไรบางอย่างมาเราก็เชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาจริงๆพูดจริงนะมันเหมือนหลายอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยแบบว่าอย่างเช่นความมึนๆน้องๆบางทีตามคนไม่ทันอย่างเงี้ยผมในกลุ่มเพื่อนบางทีเขาเล่นอะไรกันไปแล้วผมก็จะไงนะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคล้ายๆกันครับใช่แต่ว่าเราอาจจะไม่งอแงกับเพื่อนเลเวลนี้ไงอะไรเงี้ยครับผม จะเป็นตัวงองแงของกลุ่ม ใช่ ส่วนเชนเนี่ยก็จะเป็นผู้รับมอบหมายที่ให้ดูแลปันอีกทีหนึ่ง ผมว่าก็ขี้งอแงอยู่นะครับแบบอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเวลามีอะไรน้อยๆหรืออยากบ่นอะไรเขาก็จะไปงอแงใส่เชนนี่แหละครับ ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวที่ติงตองมีความเป็นเด็กแบบเหมือนไม่ได้เป็นเด็กมหาลัยอะเหมือนยังเด็กอยู่เพราะว่าแบบงอแงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราด้วยความที่เราโตกว่าเราก็ต้องคอยดูแลครับ ใช่แล้วก็ความเหมือนอีกอย่างคือเขารักสัตว์มากแล้วผมก็เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันครับปูนอะเลี้ยงหมาหลายตัวเลยที่บ้านถ้าเห็นจากในสตอรี่ IG อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่รีเลทกับตัวละครนี้เยอะเหมือนกันคู่เนี่ยครับมันจุดเด่นของมันคือผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่อย่างที่บอกการเทคแคร์กันแหละแล้วมันจะมีซีนที่น่ารักมากๆเกี่ยวกับเรื่องที่ปันเนี่ยไปเจอนกที่แบบว่าป่วยแล้วก็เอากลับมาเลี้ยงผมรู้สึกว่าแบบว่าคนที่มาได้เห็นการดูแลแบบชัดๆในตอนนั้นก็มีแค่เชนคนเดียวครับที่เทคแคร์เรา ก็จะเปรียบเปรยคู่นี้ว่าเพื่อนสนิทคิมิซึแล้วกันคือมันเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แต่สุดท้ายเขาไปลงเอยกันได้ยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในฐานะเพื่อนเราก็ต้องสนับสนุนเพื่อนแบบเต็มที่ ใช่แล้ว ให้มาร์คทำก็ได้ แบบ เอาขึ้น ขยี้มาหน่อยดี ปลอดภัยใช่ไหมพี่มัน ขอมา เนี่ย จะได้กลับบ้านเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับคุณนะจริงๆตอนแรกกดดันมากเลยนะเพราะว่าเราแบบว่าก็อาจจะยังแบบว่ายังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยพอเจอทุกคนในซีนแรกๆจากความกดดันนะเปลี่ยนเป็นความแบบเหมือนเรามั่นใจมากขึ้นมั้งรู้สึกว่าแบบมีความเป็นยูนิตี้ความเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจที่จะเล่นครับ ครั้งแรกที่เจอเฮ้ยปูนจะเป็นปันได้หรือเปล่า แต่พอลองเล่นไปปุ๊บมันเป็นปันที่เรียกว่าเกือบสมบูรณ์เลยทีเดียว คู่นี้จะบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก พอได้ปูนมา มันช่วยความสนุกความเฮฮาความกวนของคู่นี้ออกมาได้ดีมากเลยครับ แล้วแบบปูนสามารถดึงให้มาร์คแบบมี energy ตามได้เยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้ energy ดีไม่ต่างจากคู่อื่นแน่นอน ตายเลยเนี่ยฮะมันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยกูเจ็บดิแพ้เลย แล้ววันนี้ตอนเย็นพวกมึงจะไปเตะบอลปะ ไปครับ เชียบมึง กูต้อง
อ่านหนังสือวะ ครับสำหรับทีกับเปเปอร์นะครับที่รับบทเป็นมิกกับเดียนั่นก็จะมีความเป็นสีสันอย่างหนึ่งสำหรับภูมิเหมือนกันเพราะว่าจะเป็นเหมือนคนที่คอยชงคนที่คอยตบให้แบบว่าให้พิมพ์กับภูมิได้อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็คอยอยู่ในทุกปัญหาของภูมิเหมือนกัน พี่เปอร์เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในทุกโมเมนต์ของทุกคู่ ไม่ว่าใครทำอะไรพี่เปอร์คือคนที่แบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย เปเปอร์เนี่ยเคยร่วมงานมาแล้ว แล้วก็เป็นเด็กที่รู้ทางว่าน้องเล่นแบบไหนและน้องจะมีเสน่ห์ก็จะคอยเอามาเป็นตัวสีสันตัวคอยสังเกตการณ์ตัวที่คอยช่วยสะกิดเจ้าภูมิให้ภูมิคิดได้ประมาณหนึ่ง เฮ้ยเรื่องเล่นเกมก่อนเขาคัดแล้ว เล่นจริงเหรอเขาแบบอินในเรื่องการแสดงมากเนี่ย ทีเนี่ยถ้าบอกนิสัยก็คือจะดูเป็นคนนิ่ง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นคนตลกแล้วก็สนุกเพราะมันเป็นเพื่อนมัธยมกับผมตั้งแต่แรกแล้ว แรกๆเข้าซีนกับทีไม่ได้เลยครับตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เข้าซีนกับทีเนี่ยมันจะหลุดขำตลอด ทีจะมีคาแรคเตอร์ของตัวน้องเองที่รู้สึกว่าเล่นจังหวะเนี้ยคนจะตลกคนจะชอบ เฮ้ยภูมิอย่าลืมไปถามเพื่อนมึงด้วยนะเว้ยว่าเขาบอกทำไมอ่ะ เจนะครับผมก็รับบ รับบท ท เป็ เป็น น แมทธิวเนี่ยเป็นเพื่อนเต้ยเป็นน้อง ใช่ ปีหนึ่งเป็นรุ่นน้อง บอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่กวนมาก ใช่ ใช่แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ความวุ่นวายอันนึงเนี่ยเกิดขึ้นเลยก็เพราะแมทธิวนั่นแหละคือถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยแมทธิวก็จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวของเต้ยเลยใช่ เวลาไปไหนเนี่ยก็จะไปด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกัน เป็นคนกวนๆเวลาเข้าซีนกับมันนะ เวลาซีนเพื่อนๆอะไรเงี้ยคือทุกคนจะหลุดขำตลอดแบบเล่นอยู่อุ๊ยไม่ไหวละหลุดเพราะว่ามันขำมากมันชอบทำอะไรแบบฮาๆตลกๆแล้วแบบว่า เป็น ทุก สี ค สัน แบบ ให้กองมากๆเลย วันนี้มาทำไม วันนี้เหรอครับ มาเดินเล่นนะพอดีเรียนอยู่มอนี้ นึกว่าวิ่งไม่เห็นวิ่งอยู่ ไม่วันนี้มาเดินเล่นแล้วก็เห็นกองถ่ายเขาเดินผ่านมาผมก็เลยขึ้นมาดูนะ แล้วคุณนั่งอยู่ แต่ผมลอยมาอะไรอะ อะไรครับเนี่ย ด้วยความที่ว่าเวลาเราอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยมันเป็นกลุ่ม 11 คนเนาะ ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบยากกันมากๆเลยการที่จะโคแบบ 11 คนอยู่เนี่ยดังนั้นการที่มีพี่เจมาแล้วมาช่วยลิฟต์ energy มาช่วยทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น แล้วก็คอยตบมุกคอยส่งมุกต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะต้องหลงรักตัวละครของพี่เจมาก เอางี้นะจริงๆซีนมันมีซีนหนึ่งที่ง่ายหลายซีนเลยง่ายๆ เจทำให้มันถ่ายยากครับ คือบล็อกกิ้งบีฟไว้เท่านี้ แต่มันเล่นไปขนาดนู้นอะไรเงี้ยอยู่ดีก็เล่นของมันเอง แล้วคือทุกคนขำจนเอากลับมาไม่ได้ คือถ่ายไม่ได้เกือบ10 เทคได้มั้งกว่าทุกคนจะเลิกขำได้เพราะมันตลกมาก แล้วเจจะเป็นคนสร้างสีสันแบบในกองมากๆทุกเรื่องเลยแบบขอเจนะขอเจนะเจต้องมาเล่นให้นะอะไรเงี้ย ไอ้เต้ยมันชอบพี่คิวไงมีอะไรกินบ้างวะ ที่บ้านมึงเคยสอนไหม สอนทุกอย่าง เวลาที่เราเล่นอะไรเนี่ย อย่างสีเหลืองก็ได้ เล่นโลอะไรอ่ะ ทำไมต้องเป็นเต้ยด้วยเนี่ย ไม่รู้ทีมันนูนสุดเลย ไม่ใช่หมามึงนะน่ารัก เจ๊ฝ้ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ๊ใหญ่ของแก๊งนะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว ใช่ นะครับ ใน จริงๆ ในกอง VR ของเรา จริงๆ ฝ้ายเนี่ยก็คือเพื่อนของคิวกับเพื่อนของพีมนี่แหละ ถ้านึกถึงเจ๊ฝ้ายนะครับผมสิ่งแรกเลยก็คือความปากแซ่บแล้วพี่ไทซีมาเล่นเป็นเจ๊ฝ้ายนี่โอ้โหได้เลย สมบท ส บาท บายเลย ไซซีเป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่นิวทำงานด้วยรู้สึกว่าอยากรีเควสมาเล่นด้วย เรื่องนี้ก็เป็นคนรีเควสไซซีเหมือนกันเพราะคิดว่าไซซีจะเป็นตัวละครในคณะศิลปกรรมที่สร้างสีสันได้ดี แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในกลุ่มของเด็กศิลปกรรมสนุกมากขึ้น เพราะว่าตัวละครฝ้ายเนี่ยจริงๆในเรื่องจะเป็นแบบปากแจ๋วเบาๆปากแซบปากแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไซซีจะมีจังหวะเล่นแบบเนี้ยที่ทำออกมาแล้วมันดูน่ารักมีจังหวะที่กำลังดีกับมูดที่เราต้องการครับ กลัวไม่รู้ว่าเป็นสาวศิลปกรรมมาแต่ฉันกินร้านให้ไม่ผมเห็นแล้วแต่แล้วซึ่งแกเก่งค่ะตอนนึงรับหน้าฉันแค่วิเดียวก็พอแล้ว ขอได้เงินแค่ตอนเดียวพอ คลื่นเป็นเหมือนแบบศัตรูหัวใจอะไรเงี้ยมันคนที่มาคอยขัดขวางแบบ เป็นตัวพิสูจน์ ตัวพิสูจน์ใช่ครับว่าภูมิรู้สึกยังไง เพราะว่าอย่างเราอะชอบเขาชอบพีมใช่ไหมแต่เราก็แบบว่าไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับดึงเชิงอะแบบไม่อยากให้แบบดูแบบไอ้นี่มันชอบกูนี่หว่าอะไรอย่างงี้ก็แบบอาจจะแบบปากแข็งไม่ค่อยพูดแต่อย่างคลื่นเนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนเลยแล้วมันทำให้ภูมิเกิดการหึงครับผม คลื่นเป็นตัวละครที่ชัดเจน ตั้งแต่แรกว่าฉันชอบยูนะ และฉันขอจีบนะ คือชัดเจนเลยว่าขอเป็นอีกหนึ่ง
คนที่มาหาฉันเถอะฉันดูแลได้นะฉันไม่ทำให้เธอเครียดนะฟิลนั้นครับของตัวละครคลื่น ครอบครัวพีมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยนะครับผมพ่อแม่เนี่ยเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็อยู่เชียงใหม่แล้วก็ให้พีมเนี่ยย้ายมาอยู่กรุงเทพครับผมซึ่งก็เลยมาอยู่กับอาชื่ออาปุ้ยครับผมรับบทโดยพี่โกจินี่คือครั้งแรกที่เล่นซีรีส์กับพี่โกจิเลยครับผมความพี่โกจิเนี่ยเขาจะมีความตลกและมีความสดความใหม่ในแต่ละชิ้นงานที่เขาทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรายการหรือพิธีกรแล้วพอเห็นเขาในโหมดซีรีส์เนี่ยแล้วพอเห็นเขาเข้าคาแรคเตอร์เนี่ยต้องเป็นพี่โกจิคนเดียวที่จะสามารถดึงขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้ซีนมันสนุกขนาดนี้ได้ครับ เอาว่าจะขายร้านกาแฟแล้วอาจจะไปทำงานข้างนอก เพราะว่าหลานก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วอาก็สบายใจ หมดห่วงแล้วใช่ไหมหมดห่วงตายค่ะหนู พี่ก๊อตจิเกินคาดมากๆครับคือด้วยความที่ในเรื่องแล้วเนี่ยน้องพีมเนี่ยจะต้องอยู่กับคุณอาคือพี่ก๊อตจิเป็นตัวละครที่สร้างสีสันแล้วออกมากี่ซีนก็คือเรียกเสียงหัวเราะได้ทุกซีน อาหารเลยเหรอ สุดฝีมือเลย ฝีมือทำอาหารแล้วครับอา ฝีมือกดสั่งจ้า อาจารย์ดีใจนะครับ ที่เห็นทุกคนเนี่ยค้นหาแล้วก็พัฒนาตัวเองมาตลอด2 ปี อาจารย์โปได้พี่ณมาจริงๆต้องบอกว่าพี่ณเป็นตัวละครที่เราคิดไม่ถึงเป็นอาจารย์ศิลปกรรมที่ไม่ติดเป็นศิลปกรรมที่เนียบ งั้นผมรู้สึกว่าอาจารย์โปเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญสำหรับทั้งตัวพีมแล้วก็ตัวคนดูด้วยเพราะว่ามันเป็นตัว drive ให้พีมเนี่ยโตขึ้นครับผมคอยให้แนวคิดกับคนในเรื่อง แล้วก็คอยให้แนวคิดกับพีมคอยให้คำปรึกษากับคิวเรื่อยๆครับผม คนละเล่นกล้องเลยบ้าเข้าเอื้อยพอดีพี่ โอ้โหว่ายขนาดนี้ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ เอามึงพูดเองนะ แล้วพี่แชมป์รับบทเป็น พี่เอื่อยใช่เป็น พี่เอื่อย เจ้าของร้านเหล้า เป็นร้านที่ผมไปทำงานพิเศษด้วยนี่แหละ เวลาเพื่อนๆ มีกินเลี้ยงกันหรือจะไปสังสรรค์กันก็จะไปร้านพี่เอื่อยนี่แหละ แกก็เป็นรุ่นพี่ศิลปกรรมด้วย ใช่ แกก็จะมาขู่น้องๆนะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเรียกว่าเป็นเจ้าของร้านที่รู้แล้วทำไมร้านไม่มีกำไรสักที ถ้าเจ้าของร้านกินหนักขนาดนี้ บอกว่าจริง ๆ ตัวละครเอื่อยอะแรกเริ่มเลยอะภาพในหัวก็คือจะเอื่อยทำอะไรเอื่อยแต่พอเป็นพี่แชมป์แล้วนั้นอดใจไม่ไหวที่จะให้เขาเล่นแบบเวที่จะได้เห็นที่ได้ดูกันนะครับ เพราะว่ามันทำให้มูดเรื่องมันเป็นรอมคอมที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งตัวละครมากๆพี่แชมป์ทำได้ดีมากตลกมาก อย่างผมเอาสิเงี้ย ครับผมเรื่องนี้พี่อาร์มก็รับบทเป็นพี่โอครับผม ครับผม เป็นเจ้าของร้านคาเฟ่หน้าโรงเรียนของเราเอง ร้านที่นั่นแหละทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น พี่โอก็จะเป็นคนที่เห็นความสัมพันธ์ของคู่นี้ตั้งแต่แรกแล้วก็คอยมองตลอดเวลาว่าอ่ะคู่นี้สมหวังแล้วนะกว่าจะสมหวังผ่านอะไรกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของคิวกับเต้ยเลยครับ ถ้าจิกแก้วแตกได้แก้วแตกไปแล้ว แต่ว่าสงสารพ็อปก็ต้องจ่ายเงินให้ร้านเขา